อำลำลาวอำลำลาวคิทเช่นsalad มกอย่างเนาะอันนี้นี่อันมกลิ้นไม้มกลิ้นไม้แล้วก็ใส่อัวหลวงพระบางเลยเด็กอันน้ำบัตรโดยขอบใจล่าอันนี้เมนเริ่มซื้อเด็กของอันนั้นอาหารไปกินเบียร์อาหารเอาลำเบียร์กันถ้าไปทอดเบียร์แล้วก็ไปยามเลยกล้วยป่ากับลาบเป็ดอันนี้มกลิ้นไม้แซ่บด้วยนะลาบเป็ดอู้เขาสิได้กินลาบเป็ดแล้วนี่ลาบเป็ดนะซีเป็ดลาบเป็ดอันนี้นะกล้วยป่าอยู่บ้านใดอยู่เวียงมีน้ำอยู่ในวิทยุเจ้า